สวัสดีครับมาเจอกับโตริกาแชนแนลนะครับก็มาอยู่กับเซิร์ฟของโมแมมนะครับเกิดมาทีวีว่าต้องเรียกเป็นแชนแนลแมมซ่าทีวีครับโทษผิดนะเฮียมอยู่ไหนก็ออกแขกรับเชิญครับคือแมมซ่าทีวีสวัสดีทุกท่านเลยนะคะแขกรับเชิญในการตะลุยแมปโรลเลอร์โคสเตอร์ของเราวันนี้ก็คือคุณโตริกะอยู่ไหนเนี่ยซึ่งเราเป็นเจ้าภาพตอนนี้เราก็ต้องเดินหาเขาก่อนเขาอยู่เกาะทรายเนี่ยไหนว่าเกาะทรายไปลองอยู่นั่นเฮ้ยเดี๋ยวคุณตอนนี้ช่วยจมน้ำตายด้วยนะก็ได้จมน้ำตายเวลาบินเราตกมาก็ได้สเปนยาไม่ทีวะไปละกูแต่ไม่ตายเอาตายแล้วเดี๋ยวละมาละเห็นบ้านละนี่โอเคนี่คุณตัวนี้อยู่ไหนเนี่ยอยู่ข้างหลังคุณนี่แหละคุณจะรีบไปไหนเฮ้ยเอาดาบมาจากไหนอ่ะไม่รู้เข้ามามันก็มีให้เดี๋ยวพี่โกงคุณข้ามึงเอาดาบมาดาบไม่มีอะไรโอ้ยแหลกเลยแหลกไม่เราไม่แหลกเลยโอ้โคตรแหลกเลยของเราเราจะรถไฟอย่างไหนเนี่ยอันนี้ให้เดินไปอ่ะให้ค้าบอโดยเนี่ยคนชื่อเนี่ยแล้วก็เมดบายก็คือคนสร้างแล้วก็เจอรี่ครับชื่อมาแล้วมีรถไฟไหมอันนี้คืออะไรสตาร์ทมันมีให้ไปคนละทางนี่หว่าแฮมไปยังไงอันนี้เป็นจุดจบอันนี้สตาร์ทให้เดินไปอ่ะคุณตัวนี้ได้รถไฟยังไม่ได้เหรอทำไมไม่ได้อัดคลิปไว้เลยไม่เลยเขาให้มาตรงนี้อันนี้คือทางจบอย่าเดี๋ยวว่าของไม่มีเลยไม่มีรถไฟเหรอเสกเอาเลยเสกเอาก็ได้ใครจะไปก่อนครับเราเองใครเดี๋ยวเราเป็นคนก่อนเสกมาอันเดียวก็พอรถไฟหัวใครอยู่ไหนรถไฟหัวคารถไฟหัวใครรถโอ้ยมาสักทีสิรถไฟหัวใครรถไฟไหนวะอยู่ไหนแมมอยู่ในไอเทมแล้วก็เป็นเครื่องมือแล้วมันจะมีคำว่ารถเหนือนั่นแหละไอเทมยิงไอเทมเปล่าเครื่องมือเจอแล้วเนี่ยชะโครกนั่นแหละได้ยังโอเคเอาวางไว้เลยคนละอย่างละอันนี้มันเป็นรถรถเก็บของทุกเลยอย่างไปแล้วมันจะเป็นรถเหมือนธรรมดาไม่มีของเราไปก็ได้ขึ้นไปเลยตอนนี้กดไลค์ไปเลยไปเลยเดี๋ยวตามไปโอ้ยเร็วมากคุณเสกซอมบี้เขาชอบแกล้งมันเลยเฮ้ยแหลกนี่ไงต้องเลื่อนลงไปมันจะอันสุดท้ายเลยเลื่อนลงไปอันสุดท้ายเนี่ยรถเหนือแหลกแหลกก็ดีนี่ขนาดกิกะไบต์แล้วเนี่ยตอนแรกสีส้มเลยไม่ไปดูแบบมันใหญ่จะตายว้าวสวยว่ะเขาสร้างนี่ตั้งใจมากแล้วก็เดี๋ยวอีกแป๊บนึงเราก็จะไปแล้วนะครับแหลกไม่ไหวเล่นไม่ได้แล้วนะโอ้โคตรแหลกเลยไหนเมื่อเลือดอันนี้ที่เราก็ต้องกลับขึ้นไปลงอุ้ยแหลกงั้นก็เจอกันใหม่ในพาร์ทหน้าพาร์ท 2นะครับกับด่านรถไฟนะครับติดตามกันด้วย